นี่ไม่ใช่สงครามสองแห่งแต่คือระบบเดียวกันจากท้องฟ้ายามค่ำในยูเครนถึงเมืองในอิสราเอลอาวุธชนิดเดียวกันกำลังถูกใช้โดยผู้เล่นที่เชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราคิดเส้นทางเริ่มต้นจากอิหร่านโดรนราคาต่ำแต่สร้างผลกระทบสูงเทคโนโลยีนี้ถูกส่งต่อไปยังรัสเซียและถูกใช้จริงในสงครามกับยูเครนมันไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือวิธีคิดใหม่ของสงครามยูเครนไม่ใช่แค่สนามรบแต่คือห้องทดลองทุกคืนโดรนถูกส่งเข้ามาและทุกคืนระบบป้องกันต้องปรับตัวการสกัดโดรนไม่ใช่แค่การยิงตกแต่มันคือการเรียนรู้แบบเรียลไทม์เมื่อภัยคุกคามมีรูปแบบคล้ายกันบทเรียนก็สามารถเดินทางได้สิ่งที่ถูกเรียนรู้ในยูเครนสามารถถูกนำไปใช้ในอีกภูมิภาคหนึ่งและนั่นทำให้สนามรบเริ่มเชื่อมโยงถึงกันในสมการนี้รัสเซียไม่ใช่แค่ผู้เล่นแต่คือตัวเชื่อมระหว่างผู้ผลิตและสนามทดสอบสิ่งที่ถูกใช้จริงถูกปรับปรุงและถูกนำไปใช้อีกครั้งนี่คือสงครามรูปแบบใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งอาวุธราคาแพงแต่ใช้จำนวนเพื่อเอาชนะระบบที่ซับซ้อนมันกำลังเปลี่ยนสมดุลของการป้องกันประเทศถ้าสงครามหนึ่งสามารถสอนอีกสงครามหนึ่งได้แล้วโลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ทุกสนามรบเชื่อมถึงกันหรือไม่และถ้าใครบางคนเรียนรู้ได้เร็วกว่าเขาจะเปลี่ยนเกมได้มากแค่ไหน